นี้เรามาเที่ยวสวนเสือศรีราชานะครับคนเยอะมากเลยครับอันนี้เปิดวันที่2นะครับสำหรับการเปิดให้เข้าฟรีคนเยอะมากๆสำหรับท่านไหนที่จะมาก็เช็คการจราจรให้เรียบร้อยนะครับว่ารถติดไหมอย่างวันนี้รถค่อนข้างติดนะครับแนะนำให้มาวันธรรมดาแล้วมีไฟช็อตอยู่ไม่ได้บอกว่า